อนนะคะก็ไม่ได้ไปขากลับก่อนใช่ไหมไม่ใช่ต้องเป็นวันพรุ่งนี้โอ้มาวันพรุ่งนี้ก็เปิดเรียนแล้ว
อบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ผมโยกเย่กับปักจอย ขอจบการนำเสนอ เพียงเท่านี้ สวัสดีครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ